ทิพย์สวัสดีค่ะน้องๆวันนี้พี่แพทจะมาสอนน้องๆนับเลขจากแป้งโดรูปผักผลไม้ต่างๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย1 2 3 4 5 6 7